1 ใน 4ของประชากรโลกเป็นโรคโลหิตจางโดยเฉพาะผู้หญิงภาวะขาดธาตุเหล็กเนี่ยก็จะเจอได้ค่อนข้างบ่อยบางคนเนี่ยประจำเดือนเขาเยอะมากเลยนะแต่เขารู้สึกว่าปกติจริงๆมันต้องไม่ควรเป็นริมระบบทางเดินอาหารเช่นแผลในกระเพาะนะครับเป็นลินสีดวงเป็นมะเร็งในกระเพาะในลำไส้เราจะสังเกตได้ไงว่าเราเนี่ยมีภาวะซีดหรือเปล่าซีดแบบฉับพลันเนี่ยอยู่ดีๆก็เหนื่อยหายใจไม่อิ่มมีคนทักว่าตัวขาวขึ้นมือหรือลิ้นเนี่ยขาวซีดไปหมดส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคที่รุนแรงเนาะกลุ่มซีดที่แบบเรื้อรังเนี่ยจะไม่ค่อยมีอาการชัดเจนเท่าไหร่ค่อยๆซีดร่างกายคุ้นชินเคยเจอคนไข้ความเข้มข้นเลือดเหลืออยู่10 กว่าเปอร์เซ็นต์จาก36%สามารถไปฟิตเนสได้ตามปกติเท่าไหร่ถึงเรียกว่าจางแล้วควรไปพบแพทย์อย่าต่ำกว่า 30% ดีกว่าสมองหัวใจปอดไตอาจจะทำให้เสื่อมได้เร็วขึ้นผู้สูงอายุหลายคนคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคโลหิตจางก็เลยไปซื้อยาบำรุงเลือดมากินเองสุดท้ายเนี่ยพบว่าเป็นโรคมะเร็งคำแนะนำก็อาจจะมาจากข้างบ้านเนี่ยลองไปทานอันนี้สิภาวะขาดธาตุเหล็กวัยหมดประจำเดือนอันเนี้ยซีเรียสมากกลัวมากที่สุดก็คือมะเร็งระบบทางเดินอาหารแล้วถ้าสมมติเป็นคนปกติแต่อยากจะเสริมธาตุเหล็กเขาควรจะเสริมยังไงในส่วนของอาหารธรรมชาติเนี่ยมีอยู่หลายกลุ่มนะครับก็อย่างเช่นสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง Zero Six This episode has English subtitle Please click on the CC button if you're watching this on YouTube อยู่กับหมอเอมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันวันนี้หมออยากมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเลือดไขข้อข้องใจเรื่องเลือดและโรคโลหิตจางเพราะโรคโลหิตจางเป็นโรคที่พบได้บ่อยเป็นอันดับหนึ่งในคนไทยหมออยากมาแชร์งานวิจัยและวิธีการป้องกันตัวเองจากโรคร้ายจากโรคโลหิตจางวันนี้หมอจึงเรียนเชิญแพทย์ผู้มากประสบการณ์ทางด้านโรคโลหิตวิทยาขอเชิญอาจารย์นายแพทย์กรทัศน์ค่ะครับสวัสดีครับผมนายแพทย์กรทัศน์ อชิรารุจิกรแพทย์เฉพาะทางอายุศาสตร์โรคเลือดครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์จริงๆวันนี้ยินดีมากๆเลยนะคะอาจารย์ที่อาจารย์อุตส่าห์มาในวันนี้ค่ะเพราะว่ามีคนนะคะถามเกี่ยวกับเรื่องโรคเลือดมากเลยค่ะอาจารย์ครับยินดีเลยครับอาจารย์คะก่อนที่เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคโลหิตจางค่ะคนนี้ค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยปูพื้นฐานเกี่ยวกับส่วนประกอบของเลือดนิดนึงค่ะว่าส่วนประกอบของเลือดเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างอะคะครับจริงๆในเลือดของเราครับก็จะมีองค์ประกอบแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆแล้วกันนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นเม็ดเลือดนะครับที่มันมีเซลล์เยอะแยะไปหมดกับน้ำเลือดที่มันจะเป็นองค์ประกอบของโปรตีนนะครับในส่วนของเม็ดเลือดเนี่ยก็จะมีเม็ดเลือดขาวตัวเกล็ดเลือดแล้วก็เม็ดเลือดแดงนะครับส่วนในน้ำเลือดเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบของโปรตีนหลายๆอย่างนะครับซึ่งพวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการแข็งตัวเวลาเราโดนมีดบาดเนี่ยบทบาทแรกเลยก็คือตัวเม็ดเลือดตัวเกล็ดเลือดเนี่ยก็จะไปป้องกันไม่ให้เราเสียเลือดนะครับให้หยุดเลือดก่อนนะครับแล้วก็ในองค์ประกอบของน้ำเลือดเนี่ยที่มีในส่วนของโปรตีนก็จะไปช่วยทำให้ฟื้นฟูไอตัวเส้นเลือดที่ฉีกขาดนะครับให้สมานแล้วก็เดี๋ยวร่างกายก็ค่อยๆสมานเซลล์อีกทีนึงเพราะนั้นในเม็ดเลือดในเลือดของคนเราเนี่ยก็เลยมีองค์ประกอบหลายๆอย่างแล้วก็ทำหน้าที่ที่แตกต่างกันครับก็เลยจะมีคนพูดว่าเนี่ยปกติแล้วกรุ๊ปเลือดเราเนี่ยแบ่งเป็น A B O ใช่ไหมคะแล้วก็มี RS positive RS negative ด้วยคราวนี้ค่ะมันพบเจอตั้งแต่ 1900 แล้วตั้งแต่100 กว่าปีมาแล้วก็อยากให้อาจารย์พูดถึงความสำคัญของมันนิดนึงอะค่ะว่ามันทำไมถึงต้องแบ่งอย่างค่ะครับจริงๆแล้วโลกของเราครับในเรื่องของการรักษาทางการแพทย์มีสมัยโบราณแล้วเราก็เพิ่งมารู้ว่าในคนแต่ละคนเนี่ยมันมีการสัมพันธ์ของตัวเม็ดเลือดแดงเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับบางครั้งเนี่ยการถ่ายเลือดจากคนหนึ่งก็อาจจะทำให้รอดได้พอไปถ่ายเลือดกับอีกคนหนึ่งอาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับก็เลยเป็นที่มาขององค์ความรู้ว่าในเม็ดเลือดเนี่ยเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันจะมีตัวกรุ๊ปเลือดอยู่นะครับเพราะนั้นช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะเป็นกรุ๊ปเลือดหลักๆที่เรารู้จักกันดีก็คือ A B O แล้วก็ AB นะครับแล้วก็มีกรุ๊ปเลือดแบบไมเนอร์กรุ๊ปหรือกรุ๊ปเล็กๆนะครับอื่นๆก็เช่นกรุ๊ป RH นะครับแล้วก็มันมีอีกหลายกรุ๊ปหลักๆเพราะนั้นตอนนี้ในกรุ๊ปหลักๆที่เราเวลาเราบริจาคเลือดนะครับแล้วเราได้ข้อมูลก็จะเป็น ABO กรุ๊ป1กรุ๊ปใหญ่นะครับกับอีกอันนึงก็คือ RH นะครับซึ่งตัวกรุ๊ปเลือดพวกเนี้ยเนื่องจากเรารู้จักกันมาเป็น100 ปีนะเพราะนั้นมันก็จะมีการที่ทำสถิติหลายๆอย่างนะที่เราแบบเซิร์ชอ่านกันเจอนะครับอย่างเอมี่เนี่ยค่ะก็คือไปเจอมาว่ามีงานวิจัยอะค่ะแล้วก็มีหนังสือออกมามากมายเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยสามารถกินอาหารตามกรุ๊ปเลือดได้ค่ะโดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่ะบางทีเนี่ยมันก็มีหลายๆบริษัทเลยอะค่ะเขาดูว่าแบบคุณเนี่ยแบบว่าต้องเป็นกรุ๊ปเลือดนี้นะถึงจะทำงานกับคนนี้ได้หรืออย่างในบ้านเราเนี่ยค่ะก็มีบริษัทบางบริษัทเนาะที่เขาจะบอกว่าตรวจวันเดือนปี
เกิดหรือบางทีเนี่ยค่ะก็จะดูหน้าตาโง่เฮงก่อนว่าเราเหมาะกับงานนั้นๆไหมเนี่ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะเกี่ยวข้องกับสถิติด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาเก็บมานานมากเลยอันนี้ก็เลยอยากจะให้อาจารย์พูดกับเรื่องนี้นิดนึงว่ามันเป็นยังไงบ้างอะคะถ้าเกิดในมุมส่วนตัวแล้วครับในเรื่องของกรุ๊ปเลือดกับอาหารก็ฟังไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็คือมันจะได้ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถปรับไลฟ์สไตล์นะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยการพยากรณ์ด้วยพวกเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยมีวินัยหรือว่ามีการปรับตัวในสิ่งที่ดีต่อสุขภาพจริงๆนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้แบบเคร่งจนแบบเราแบบกังวลไปซะหมดว่าต้องกินอันนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยครับเพราะจริงแล้วเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยในการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยมันก็มีหลายองค์ประกอบยีนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่มีส่วนหนึ่งที่หลังๆใน wellness ชอบพูดถึงกันใช่ไหมใช่ค่ะก็คือในเรื่องของ epigenetic นะ genetic ก็คือยีนEP ก็แปลว่าเหนือกว่าก็คือยีนเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะคนทุกคนเนี่ยเกิดมาจากคุณพ่อคุณแม่ออกมาแล้วเนี่ยยีนมันก็ฟิกแบบนั้นหรืออนาคตคือพอเราอายุมากขึ้นยีนมันก็เปลี่ยนตามวัยด้วยเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะได้รับโรคมาจากพันธุกรรมหรืออาจจะไม่ได้มาจากพันธุกรรมมาจากการเสื่อมการมิวเทชันการกลายพันธุ์ของยีนเองก็ทำให้เป็นโรคพวกนี้ได้เหมือนกันเพราะนั้นองค์ความรู้ใหม่ที่เรียกว่า epigenetic ก็คือการที่มีปัจจัยสักอย่างหนึ่งนะครับที่มาครอบอยู่เหนือกว่า genetic ที่เป็นมาของเราหรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วทำให้สุขภาพหรือว่าตัวเซลล์หรือตัวร่างกายของเราอะยังสามารถดำเนินต่อไปได้นะครับส่วนใหญ่ epigenetic เนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปดูแล้วมันจะเป็นในเรื่องของการปรับไลฟ์สไตล์ซึ่งไลฟ์สไตล์มีอะไรบ้างก็กิน การดื่มมลภาวะการหายใจเนาะแล้วก็การออกกำลังกายก็อยู่ประมาณนี้นะครับค่ะก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยของที่อาจารย์พูดหมายถึงว่าที่ฟังว่ากรุ๊ปเลือดอย่างเช่นกรุ๊ปเลือดโอควรกินเนื้อสัตว์มากกว่าก็อาจจะฟังได้ไปปรับได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะดูในเรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราด้วยใช่ไหมคะว่าควรจะปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ยังไงให้เหมาะกับการดำเนินชีวิตของเราแบบนั้นมากกว่าถูกต้องครับก็ไม่อยากให้เขาเรียกว่าทานอะไรให้มันแบบอย่างเดียวเนาะพอพอใครกรุ๊ปโอโหเตรียมตัวเข้าร้านปิ้งย่างเนาะ โอเคแหละอาจจะทานเนื้อสัตว์มันย่อยได้แล้วก็กรุ๊ปนี้อาจจะต้องระวังเรื่องโรคหัวใจน้อยหน่อยแต่สุดท้ายมันมีปัจจัยอื่นไปกินปิ้งย่างเสร็จก็มีแอลกอฮอล์มีสูบบุหรี่บ้างสุดท้ายก็เป็นโรคได้เหมือนกันจากปัจจัยอื่นถูกไหมก็แปลว่าฟังได้แต่ว่าไลฟ์สไตล์ก็อาจจะสำคัญกว่าถูกไหมคะถูกต้องครับปกติแล้วค่ะอาจารย์คนเราเวลาเราเดินชนขอบโต๊ะหกล้มเนี่ยก็อาจจะแบบฟกช้ำเป็นแผลใช่ไหมคะแต่ว่าร่างกายเราเนี่ยก็สามารถสมานแผลมันได้เองแต่มีบางคนนะคะอาจารย์ที่บอกว่าหกล้มปุ๊บเนี่ยช้ำง่ายเขียวง่ายแผลหายยากพวกนี้มันมีวิธีการรักษายังไงบ้างไหมคะจริงๆแล้วรอยฟกช้ำเนี่ยมันเกิดได้หลายกรณีนะครับเกิดจากกรณีที่เป็นโรคที่ร้ายแรงที่ตัวของคนที่มีอาการกลุ่มนี้ไม่รู้ตัวหรืออาจจะเป็นกลุ่มโรคที่ไม่ได้ร้ายแรงก็ได้งั้นแบ่งเป็นร้ายแรงกับไม่ร้ายแรงแล้วกันนะครับเอาแบบร้ายแรงก่อนนะครับเช่นในกลุ่มที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำเลือดหรือเม็ดเลือดนะครับที่ผิดปกติแล้วมันก็เกิดภาวะนั้นนะครับเช่นในกลุ่มของลิวคีเมียนะครับที่แบบเม็ดเลือดผิดปกติแล้วก็การแข็งตัวของเลือดผิดปกตินะครับพวกนี้อาจจะเป็นรอยช้ำง่ายนะครับแล้วก็จะตามมาด้วยอาการความผิดปกติล้มเหลวอื่นๆเนาะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้คนไข้เนี่ยเสียชีวิตถ้าโบราณเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่มีการเจาะเลือดตรวจก็พอเป็นอันนี้ได้ไม่กี่สัปดาห์แล้วก็เสียชีวิตเลยไงมันก็เหมือนผีเอาไปจริงๆว่าพยายามจ้ำเขียวหรือเป็นกลุ่มคนที่มีอาการเจ็บป่วยรุนแรงอยู่แล้วนะครับเช่นเป็นมะเร็งบางกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือดเป็นมะเร็งตับอะไรเงี้ยครับหรือการติดเชื้อรุนแรงที่มีภาวะที่ทำให้การแข็งตัวของเลือดผิดปกติก็อาจจะมีช้ำๆเหมือนคนที่เป็นไข้เสียชีวิตเนี่ยก็จะมีแบบรอยช้ำเขียวเต็มหลังไปหมดนะเราเรียกภาวะ DIC นะภาวะที่การแข็งตัวของเลือดผิดปกติอันนี้ก็จะเกิดในคนที่
ป่วยหนักๆจริงๆนะครับกับคนกับอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบเป็นเล็กๆน้อยๆนะอาจจะไม่ได้เป็นสาเหตุรุนแรงอะไรนะครับรอยช้ำพวกเนี้ยอาจจะเกิดจากเส้นเลือดเองก็ได้เฉพาะที่ก็ได้นะครับเส้นเลือดฝอยแตกแล้วก็เลยทำให้เป็นจ้ำช้ำๆได้ก็จะเจอบ่อยในผู้สูงอายุที่คอลลาเจนตามผิวมันน้อยแล้วเนาะไขมันก็น้อยเพราะนั้นเนี่ยผิวของคุณตาคุณยายคุณทวดเนี่ยก็จะค่อนข้างบางนะพอแบบไปโดนอะไรนิดหน่อยกระแทกหน่อยก็ด้วยความที่ว่ามันไม่มีตัวยืดหยุ่นเนาะก็เลยทำให้เส้นเลือดแตกแล้วก็ช้ำได้อันนี้ก็ไปเกิดเจอได้ในภาวะปกติการแก้ไขการรักษาก็คืออาจจะทาตัวยาที่ลดแผลเป็นลดทำให้เส้นเลือดอะไรเงี้ยครับมันหดแล้วก็จะประคบเย็นในช่วงที่มันแตกใหม่ๆใน48ชั่วโมงแรกแต่ถ้าเกิดเกิน48ไปแล้วก็ประคบอุ่นๆอะไรเงี้ยก็ช่วยให้จางได้นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ถ้าไม่ใช่คนสูงอายุก็เป็นกลุ่มเด็กๆหน่อยนะครับก็อาจจะเจอได้ถ้าเกิดแบบคนที่ไม่ทานอะไรวิตามินซีนะใช่ค่ะถ้าเกิดไม่ทานวิตามินซีคอลลาเจนก็ไม่ดีเส้นเลือดก็เปราะแตกง่ายก็อาจจะเจอได้บ้างนะครับก็เคยเจอเหมือนกันที่หาสาเหตุทุกอย่างแหละนะครับหา SLE หาการแข็งตัวของเลือดก็ปกติดีอะไรเงี้ยก็ดูแล้วไม่มีอะไรก็ถามไปถามมาไม่ค่อยทานวิตามินซีอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันก็คือขาดสารอาหารนั่นเองขาดสารอาหารแล้วอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าต้องหาสาเหตุพวก SLE ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เพราะว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องของช้ำๆหรอคะจริงๆแล้วเนี่ย หลายๆโรคเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับทั้งระบบเลือดนะแล้วก็ระบบเส้นเลือดด้วยเหมือนกันเพราะนั้น SLE เนี่ยบางทีเส้นเลือดฝอยอักเสบด้วยความที่อักเสบมันก็เปราะแตกง่ายอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะมีช้ำๆจำๆได้หรือ SLE บางกลุ่มนะครับก็ไปกระทบระบบการแข็งตัวของเลือดก็อาจจะช้ำง่ายอาจจะมีจ้ำง่ายหรือไปอีกขานึงริมเลือดอุดตันก็ได้ด้วยเหมือนกันก็แล้วแต่ว่าจะไปโดนขาระบบไหนแล้วก็เป็นแบบไหนแต่ก็คือหมายว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็คือควรจะไปหาคุณหมอดูใช่ไหมคะถ้ามันแบบว่าน่าสงสัยว่าทำไมอยู่ๆมันช้ำง่ายจังเลยหรือว่าช้ำนานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นหลักๆถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นหลายที่เป็นแขนเป็นขาเป็นตามตัวอะไรเงี้ยครับเป็นหลายจุดหลายอวัยวะเนี่ยก็หาสาเหตุดีกว่า คือหลักๆเนี่ยถ้าเกิดมาหาหมอเนี่ยหมอก็จะหาสาเหตุว่ามันเป็นโลคอลเป็นเฉพาะที่หรือว่าเป็นซิสเตมิกก็คือเป็นทั้งระบบในร่างกายก็จะมีแลบตรวจมีการตรวจร่างกายที่หาโรคว่ามีโอกาสเป็นอะไรได้บ้างแต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วหาไม่เจอจริงๆก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นตำแหน่งที่ใกล้กันเช่นนอกลุ่มผ้าก็อาจจะไปกระแทกหรือไปโดนอะไรมาพร้อมกันในช่วงนั้นที่แบบอาจจะมีการเจ็บป่วยอะไรมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็ซึ่งอาจจะเกิดเจอได้นะครับแม้กระทั่งคนที่เป็นโควิดเองนะโควิดเหรอคะอาจารย์โควิดเองเนี่ยมันก็ทำให้ระบบในร่างกายเนี่ยมันเกิดการอักเสบได้นะมันไปได้ทั้งตัวนะโควิดเพราะว่าตัวโรคของเขาเนี่ยมันเล็กนิดเดียวมันเกาะเม็ดเลือดไปได้ทุกอวัยวะนะครับเพราะนั้นมันอาจจะทำให้ไปเส้นเลือดฝอยอักเสบแล้วก็เป็นจ้ำๆอะไรเงี้ยในช่วงหลังติดเชื้อโควิดก็เคยเจอบ้างนะครับแต่ก็สุดท้ายแล้วก็ต้องไปหาโรคอื่นก่อนไม่ใช่แบบหมอบอกว่าสงสัยมาจากโควิดรอปล่อยไปเดือนนึงอะไรเงี้ยไปหาก่อนก็ดีค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นจากโควิดอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์การรักษามันยากไหมคะหรือว่ามันก็แค่แบบกินวิตามินซีก็โอเคใช่ส่วนใหญ่ก็เน้นในเรื่องของการบำรุงหาสารอาหารที่กลุ่มต้านอนุมูลอิสระเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ากลไกของลองโควิดมันคือการอักเสบนะครับก็ทานกลุ่มต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆดีขึ้นเองค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือควรเจอแพทย์ก่อนนะคะเนาะไม่ใช่กินเองเองค่ะถูกต้องครับเพราะว่าเราก็กลัวโรคภัยย้ำจ้ำเขียวที่เป็นกลุ่มชนิดที่รุนแรงเนาะอาจารย์คะถ้าสมมติว่าเราเป็นแบบคนซุ่มซ่ามค่ะอาจารย์คือวิ่งไปนิดหน่อยก็ล้มและเดินไปนิดหน่อยก็แบบชนและอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันช้ำตลอดเวลาอย่างเงี้ยคราวเนี้ยเขาจะรู้ได้ยังไงคะว่าอันนี้มันเป็นปกตินะที่มันช้ำจากการที่คุณชนหรือว่ามันผิดปกติจากที่เป็นจากสาเหตุอื่นนะคะครับจริงๆถ้าเกิดเป็นรอยช้ำที่สงสัยว่ามาจากการกระแทกแบบเป็นประจำอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ตำแหน่งของรอยช้ำเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งที่อยู่นอกร่มผ้าตำแหน่งที่ระยางของเราไม่มือก็ศอกหรือว่าเป็นหน้าแข้งหรือว่าเป็นเท้าอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดเป็นตำแหน่งที่มีโอกาสที่แบบ
กระทบกระแทกยากเช่นรักแร้อะไรเงี้ยครับหรือว่าตามตัวที่ยังไงก็ถ้าเกิดมีกระแทกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเพิ่งโดนกระแทกมาแล้วมันมีรอยมีรอยช้ำเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังถ้าเกิดเป็นกลุ่มผู้หญิงเนี่ยก็จะง่ายหน่อยถ้าเกิดช่วงไหนที่แบบประจำเดือนแบบมาเยอะผิดปกติร่วมกับรอยช้ำเนี่ยคืออาจจะต้องไปเช็คแล้วว่าในระบบเลือดของเรามีอะไรผิดปกติไหมเพราะว่ามันแสดงความผิดปกติมากกว่า1อย่างแต่ถ้าเกิดในผู้ชายเนี่ยก็อาจจะดูตรงบริเวณอื่นๆนะครับเช่นในเรื่องของเป็นแผลแล้วมันเลือดออกแล้วมันหยุดยากอะไรเงี้ยครับหรือว่าถ้าเกิดมีความเสี่ยงอื่นๆอยู่แล้วนะครับเช่นตัวเหลืองตาเหลืองเหมือนเป็นโรคตับอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องรีบมาตรวจเหมือนกันอาจารย์คะจากสถิติเนี่ยพบว่า1 ใน 4ของประชากรโลกเป็นโรคโลหิตจางโดยเฉพาะผู้หญิงเองโรคโลหิตจางเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่มาจากโรคร้ายก็ได้หรือว่าโรคร้ายทำให้เกิดโรคโลหิตจางเขาได้อันนี้อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงอะค่ะว่าเป็นยังไงได้บ้างครับจริงๆแล้วเนี่ยโลหิตจางเนี่ยเกิดได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงก็จะเจอได้เยอะหน่อยนะครับปกติโดยทั่วไปเนี่ยโลหิตจางเนี่ยจะเป็นกลุ่มโรคที่เกิดจากความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงนะครับที่ปริมาณน้อยพอมันน้อยมันก็เลยไม่แดงพอไม่แดงก็เลยดูว่ามันจางๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเลือดแดงคนเราเนี่ยจะมีอายุประมาณ120 วันพอตัวเก่าหมดอายุไขเนี่ยวัตถุดิบในตัวเก่าเนี่ยจะวนไปสร้างตัวใหม่ที่ไขกระดูกนะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติคนทั่วไปเนี่ยจะไม่ซีดไม่โลหิตจางโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยจะไม่ค่อยมีโลหิตจางเกิดไม่ค่อยเข้ามาปรึกษาเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงมากกว่านะครับเหตุผลก็เพราะว่าผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีประจำเดือนวัยเจริญพันธุ์มีรอบเดือนแล้วเนี่ยในทุกๆเดือนเนี่ยก็จะมีการเสียเลือดเนาะเพราะว่าประจำเดือนก็คือเม็ดเลือดแดงที่ออกไปทุกเดือนนะครับถ้าเกิดตัวของผู้หญิงท่านนั้นไม่สามารถที่จะทานอาหารหรือทานอาหารกลุ่มที่เป็นวัตถุดิบนะครับของเม็ดเลือดแดงเข้าไปได้เท่ากับที่ออกไปเนี่ยยังไงเนี่ยพอร่างกายไม่มีวัตถุดิบในการสร้างเม็ดเลือดเนี่ยร่างกายก็ค่อยๆซีดลงจางลงเลือดค่อยๆจางลงวัตถุดิบหลักๆเลยนะครับที่อยู่ในเม็ดเลือดแดงก็คือธาตุเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นภาวะขาดธาตุเหล็กเนี่ยก็จะเจอได้ค่อนข้างบ่อยนะครับซึ่งกลุ่มธาตุเหล็กภาวะขาดธาตุเหล็กเนี่ยถือว่าไม่ได้เป็นภาวะที่น่ากลัวแต่ก็ต้องไปหาสาเหตุที่น่ากลัวอย่างที่หมอเอมมี่บอกว่าต้องไปดูว่ามีโรคร้ายอะไรไหมนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยภาวะขาดธาตุเหล็กเนี่ยจะเจอได้ในหลายๆกรณีนะครับหลักๆก็การเสียเลือดนะครับ เสียเลือดเนี่ยเจอได้บ่อยก็หมอก็จะต้องพอหมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นภาวะขาดธาตุเหล็กก็ต้องไปดูแล้วเสียทางไหนนะครับถ้าเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่ก็เสียทางรอบเดือนทางประจำเดือนนะครับก็อาจจะไปซักถามในเรื่องของการทานอาหารว่ามีอาหารกลุ่มที่มีธาตุเหล็กไหมนะครับเช่นเนื้อแดงผักเขียวอะไรเงี้ยครับนี่เพิ่งรักษาคนไข้อายุ15 ปีจริงเหรอคะเขาไม่กินเนื้อสัตว์แน่นอนเด็กยุคนี้ไม่กินผัก แล้วก็อายุ15มีประจำเดือนแล้วนะครับต่อให้ประจำเดือนปกติแต่ขาเข้าไม่ได้เลยอะไรเงี้ยครับเขาก็ซีดนะคนนี้ก็เลือดแดงอยู่ 24% เองจาก 36% นะครับโอเคก็เจาะธาตุเหล็กก็คือแบบต่ำมากนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดไม่ได้เสียทางประจำเดือนนะครับก็ต้องไปดูว่าไปทางไหนได้อีกนะครับก็คือระบบทางเดินอาหารนะครับซึ่งระบบทางเดินอาหารเนี่ยมันก็จะมีโรคที่น่ากลัวกว่านะครับเช่นเป็นมะเร็งในกระเพาะในลำไส้นะครับหรืออาจบางคนก็อาจจะไม่ได้ดุขนาดนั้นก็อาจจะเป็นแผลในกระเพาะนะครับหรือว่าเป็นลินสีดวงอะไรเงี้ยครับก็พวกนี้ก็ทำให้เลือดออกโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ขาดธาตุเหล็กโดยไม่รู้ตัวนะครับสำหรับผู้ป่วยขาดธาตุเหล็กที่มาจากประจำเดือนออกเยอะผิดปกติบางคนเนี่ยประจำเดือนเขาเยอะมากเลยนะแต่เขารู้สึกว่าปกติเพราะว่าเขาเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วก็แบบปกติของเขาแต่ไม่ปกติของคนอื่นนะแบบโหออกมาเป็นริ่มเลยเขาบอกเนี่ยปกติของเขาเป็นริ่มอยู่แล้วโอ้โหจริงๆมันต้องไม่ควรเป็นริ่มใช่ไหมก็สุดท้ายก็ส่งไปตรวจนรีเวชก็เจอเนื้องอกมดลูกอะไรเงี้ยครับเพราะนั้น การถูกวินิจฉัยภาวะขาดธาตุเหล็กเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่การรักษาธาตุเหล็กอย่างเดียวต้องไปหาสาเหตุด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของสาเหตุที่หมอมีถ
ถามมานะครับว่าจริงมาจากพวกกลุ่มโรคร้ายแรงอะไรต่างๆได้ไหมใช่อย่างที่บอกนะว่าถ้าเกิดไปหาละไปเจอว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกมะเร็งมดลูกอะไรเงี้ยก็ทำให้เลือดออกเยอะแล้วก็ทำให้ขาดธาตุเหล็กได้หรือไปหาละไปเจอว่าเป็นมะเร็งลำไส้หรือว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารก็ทำให้ขาดธาตุเหล็กแล้วก็ซีดได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับสาเหตุภาวะซีดอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับขาดธาตุเหล็กก็มีอีกเหมือนกันนะครับก็อย่างเช่นซีดจากตัวไขกระดูกไม่สร้างนะครับซึ่งอันนี้น่ากลัวกว่าอันแรกอีกนะครับเพราะว่าพวกถ้าเกิดไขกระดูกไม่สร้างเนี่ยก็หมายความว่ามันไม่สร้างจากตัวเขาเองหรือมันมีโรคบางอย่างเข้าไปข้างในไขกระดูกแล้วทำให้ตัวไขกระดูกไม่สร้างเม็ดเลือดก็ได้กลุ่มโรคที่ไขกระดูกไม่สร้างเองนะครับก็อย่างเช่นพวกลิวคีเมียที่เรารู้จักกันเนาะที่แบบดูซีรีส์เกาหลีแล้วตายกันหมดเลยอะไรเงี้ยครับเคยมีคนไข้เป็นลิวคีเมียแล้วก็บอกว่าหนูจะตายเหมือนนางเอกไหมอะไรเงี้ยบอกว่าอ๋อไม่เดี๋ยวนี้รักษาได้นะครับตัวนี้ก็มาดิซีดก็เยอะนะครับหรือกลุ่มไขกระดูกฝ่อนะครับเป็นได้ตั้งแต่อายุไม่เยอะจนถึงอายุแบบอายุผู้สูงอายุอยู่แล้วพอเราเข้าสู่สูงวัยเนี่ยไขกระดูกการสร้างของเม็ดเลือดเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะนั้นผู้สูงอายุสักประมาณหลักไม่เกิน 10% เนี่ยก็บางคนก็มาด้วยเรื่องซีดแบบไขกระดูกฝ่อเหมือนกันนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับก็คือโรคไขกระดูกไม่ทำงานเพราะว่ามันมีโรคบางโรคเข้ามาทำให้ไขกระดูกไม่ทำงานเช่นเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยครับจากอวัยวะอื่นจริงๆแล้วมะเร็งที่เป็นระยะสุดท้ายที่กระจายเนี่ยอวัยวะที่ชอบมากันเหมือนกันก็คือไขกระดูกแล้วก็ทำให้การสร้างเม็ดเลือดไม่ดีนะครับก็ทำให้ซีดได้เหมือนกันแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มของซีดจากภาวะเม็ดเลือดแดงแตกอันนี้ก็ไขกระดูกสร้างมาผิดปกติดีนะครับแต่พอสร้างออกมาแล้วเนี่ยเจอปัญหาบางอย่างนะครับที่อยู่ในระบบหลอดเลือดเนี่ยไปทำลายเม็ดเลือดก็ทำให้แตกนะครับก็อันนี้ก็มีอีกหลายสาเหตุ SLE นะครับภาวะติดเชื้อนะครับหรือว่าการได้รับยารับสารบางอย่างก็ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกก็เกิดภาวะซีดได้เหมือนกันจากที่อาจารย์พูดมาเนี่ยค่ะคือภาวะซีดเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆเลยค่ะแต่อยากให้อาจารย์บอกทริคนิดนึงว่าเราจะสังเกตได้ไงว่าเราเนี่ยมีภาวะซีดหรือเปล่าอาจจะคนไข้เองเนี่ยอาจจะ1 2 3 4มีอาการอะไรยังไงบ้างที่ควรจะไปตรวจไหมว่าฉันซีดอย่างเงี้ยค่ะครับภาวะซีดเนี่ยขอแบ่งออกเป็นแบบซีดฉับพลันกับซีดแบบเรื้อรังแล้วกันนะครับเพราะว่าอาการเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันคนที่แบบซีดแบบฉับพลันเนี่ยก็คือว่าโชคดีเพราะว่ามันมีอาการค่อนข้างชัดอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะหายใจไม่อิ่มอะไรเงี้ยครับหรือว่ามีคนทักว่าตัวขาวขึ้นอะไรเงี้ยครับดูซีดขึ้นหรือว่าส่องกระจกเนี่ยแล้วก็ดูใต้ตานะรู้สึกจางหรือว่ามือหรือลิ้นเนี่ยดูแบบขาวซีดไปหมดนะครับกลุ่มคนไข้เขาก็จะมีกลุ่มอาการที่ค่อนข้างเพลียกินข้าวหรือว่าทำอะไรที่แบบเคยทำได้แล้วก็ดูเพลียดูเหนื่อยง่ายไปหมดนะครับอันเนี้ยก็ต้องรีบมาตรวจมาหาสาเหตุเพราะส่วนใหญ่ซีดแบบฉับพลันเนี่ยจะสาเหตุเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่ต้องรีบหาเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคที่รุนแรงเนาะเพราะมันฉับพลันแล้วก็อยู่กันไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดในกลุ่มซีดที่แบบเรื้อรังเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยมีอาการชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ว่าค่อยๆซีดร่างกายคุ้นชินปรับตัวอยู่ได้ในภาวะที่แบบซีดมากอะไรเงี้ยเคยเจอคนไข้ความเข้มข้นเลือดเหลืออยู่10 กว่าเปอร์เซ็นต์จาก36%สามารถไปฟิตเนสได้ตามปกติที่เขาต้องมาเจอก็เพราะว่าเช็คอัพตรวจร่างกายประจำปีแล้วก็เหลืออยู่ 10% นะครับแสดงว่ามันค่อยๆลดลงมานะเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดจากตั้งต้น 36% เนี่ยลงมา 10% น่ะก็คือ 26% เนี่ยหายไปเลยแทบความดันตกละนะสัญญาณชีพเปลี่ยนละแต่นี่จาก36% เหลืออยู่ 10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหลงมา 20% เนี่ยแสดงว่ามันค่อยๆลงมาแล้วร่างกายก็
คุ้น พยายาม ชิน อ ใช่ไหม ยู่ คะ พยายามอยู่ให้ได้แบบนั้น เพราะนั้นคนกลุ่มเนี้ยก็อาจจะต้องมาหาสาเหตุนะครับส่วนใหญ่สาเหตุก็จะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เนาะแต่ก็ต้องไปดูสาเหตุตั้งต้นเหมือนกันนะครับว่ามีอะไรอย่างที่บอกแหละว่าถ้าเกิดมาจากภาวะขาดธาตุเหล็กก็ต้องไปดูว่าเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งมดลูกหรือเปล่าในผู้หญิงแปลว่าจากที่อาจารย์พูดมาค่ะถ้าผู้หญิงเราเนี่ยถูกชมว่าขาวขึ้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งดีใจใช่ไหมคะเพราะว่าอาจจะเป็นโรคโลหิตจางก็ได้จริงๆแล้วก็เลยอยากไปหาหมอมากกว่าที่จะแบบว่าอุ๊ยดีใจว่าคนชมว่าแบบขาวขึ้นถูกต้องครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาคนทักว่าขาวขึ้นอาจจะมาจากซีดขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็มาจากโลหิตจางเพราะนั้นก็รีบไปหาหมอหาสาเหตุนะครับจะได้รักษาแล้วก็ให้รีบรักษานะครับอย่าเพิ่งห่วงแบบขอโลหิตจางไปนานๆก่อน จะได้ขาวไปนานๆอันนี้ไม่ดีนะครับคราวนี้ค่ะอาจารย์ถ้าคนไข้เนี่ยถูกวินิจฉัยมาแล้วว่าตอนนี้มีภาวะเลือดจางจากการขาดธาตุเหล็กเนี้ยค่ะเราควรจะเสริมธาตุเหล็กยังไงได้บ้างอะคะครับจริงๆธาตุเหล็กเนี่ยมันมีทั้งรูปแบบของทานแล้วก็ฉีดนะครับก็ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะให้ทานก่อนนะครับสำหรับธาตุเหล็กเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยนะครับจาก2กรณีด้วยกันนะครับก็คือเวลาไปบริจาคเลือดเนี่ยเขาก็จะให้ธาตุเหล็กมาทาน5วันเนาะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าบริจาคเลือดไปตั้งครึ่งลิตรเนี่ยยังไงเนี่ยก็สูญเสียธาตุเหล็กไปค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเติม5วันก็เพียงพอแล้วหรือในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ฝากครรภ์ตั้งท้องนะครับเพราะนั้นเด็กในครรภ์เด็กในท้องเนี่ยเขาก็ดึงธาตุเหล็กไปใช้ในตัวเขาไปสร้างตัวเขานะเพราะนั้นดึงจากไหนดึงจากแม่เพราะนั้นแม่ก็ต้องทานธาตุเหล็กด้วยนะครับเพราะนั้นปัญหาของธาตุเหล็กเนี่ยที่เจอได้บ่อยก็คือทานแล้วมันจะขึ้นไส้นะครับขึ้นไส้ผะอืดผะอมเพราะนั้นก็อาจจะต้องแนะนำนะครับว่าให้ทานพร้อมอาหารทันทีนะครับหรือทานระหว่างมื้ออาหารนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ไหวทานปรับยังไงก็ปรับไม่ได้ก็อาจจะพิจารณาเป็นให้ธาตุเหล็กทางเส้นเลือดให้ช้าๆนะครับให้อาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถจะทดแทนกันได้นะครับก็เคยมีคนไข้บางกลุ่มเหมือนกันที่ทานธาตุเหล็กแล้วไม่ขึ้นนะครับหมอก็จะดูธาตุเหล็กสะสมแบบทุก2อาทิตย์หรือทุก4อาทิตย์เลยก็ทานยังไงก็ไม่ขึ้นเพราะว่าปัญหาของเขามาจากในเรื่องของการดูดซึมธาตุเหล็กที่ไม่ดีนะครับพอถามประวัติไปถามประวัติมาเขามีประวัติในการผ่าตัดลำไส้จากอุบัติเหตุก็เลยทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กไม่ดีพอให้ธาตุเหล็กทางเส้นเลือด2 สัปดาห์เท่านั้นเองนะสัปดาห์ละครั้งครับก็เม็ดเลือดแดงก็ขึ้นปกติเลยนะเพราะนั้นก็จะทำให้รู้ว่าการขาดธาตุเหล็กไม่ได้เสียมาจากการเสียคนที่ซีดหรือว่าคนเป็นโลหิตจางที่ขาดธาตุเหล็กเนี่ยไม่ได้มาจากการเสียเลือดอย่างเดียวเท่านั้นละก็มาจากการขาดสารอาหารจากการดูดซึมไม่ดีด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งกติกาหนึ่งที่จะต้องบอกกลุ่มคนไข้ที่ทานธาตุเหล็กด้วยเหมือนกันก็คือว่าห้ามทานธาตุเหล็กพร้อมอาหารที่มีแคลเซียมเช่นนมเต้าหู้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวธาตุเหล็กที่ทานเข้าไปกับตัวแคลเซียมเนี่ยเขาก็ไปทำปฏิกิริยากันแล้วก็ไม่ดูดซึมนะเพราะงั้นก็อาจจะทำให้การรักษาเนี่ยไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้นะครับคราวนี้ค่ะอย่างที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้ว่าการที่คนไข้จะเสริมธาตุเหล็กอะค่ะควรจะระวังเรื่องแคลเซียมเหมือนที่อาจารย์พูดได้ใช่ไหมคะคราวนี้นอกจากแคลเซียมแล้วค่ะอาจารย์มันมีอะไรอย่างอื่นได้ไหมในอาหารเสริมที่คนไข้ควรจะระวังเมื่อทานคู่กับธาตุเหล็กอะค่ะจริงๆธาตุเหล็กมันก็เป็นแร่ธาตุที่เราก็คุ้นหูกันมาตลอดนะครับซึ่งด้วยประจุของเขาเนี่ยมันก็จะไปฟาดงากับอาหารอื่นๆพอสมควรนะครับแต่ด้วยความที่ว่าเรามีการศึกษามานะครับว่าให้ทานธาตุเหล็กโดสเท่านี้นะครับคู่กับอาหารแบบปกติที่ไม่ได้เป็นแคลเซียมเนี่ยก็สามารถจะดูดซึมแล้วก็ไปสร้างเม็ดเลือดได้เพียงพอนะครับเพราะนั้นก็อาจจะไม่ต้องไปจำกัดอย่างอื่นนะครับก็จะแค่จำกัดเฉพาะแค่ตัวแคลเซียมเป็นหลักนะครับที่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะที่แบบตัวแคลเซียมมันไม่กลัวไอ้ตัวคาร์บอเนตมากกว่านะครับที่มันไปจับกันแล้วก็ไม่ดูดซึมนะครับเพราะนั้นก็ถ้าเกิดทานอาหารเสริมตัวอื่นๆนะครับก็สามารถทานคู่กับธาตุเหล็กได้แต่อาจจะด้วยความที่ว่าอาหารเสริมส่วนใหญ่แล้วให้ทานตอนท้องว่างใช่ไหมครับเพราะนั้นธาตุเหล็กมีขึ้นไส้ทานหลังอาหารอยู่แล้วเพราะนั้นมันก็จะมีความห่างกันอยู่นะครับก็แปลว่าแค่สังเกตดูว่าในอาหารเสริมของคุณมีแคลเซียมคาร์บอเนตไหมถ้ามีก็ควรจะห่างนิดนึงถูกไหมคะแล้วก็ควรถ้าเหล็กคนกินพร้อมกับอาหารอยู่แล้วอย่างที่อาจารย์บอกใช่ครับก็ห่างอย่างน้อย2 ชั่วโมงหน้าหลังนะครับค่ะอันนี้เป็นเทคนิค
คราวนี้ถามนิดนึงค่ะอาจารย์แล้วถ้าสมมติเป็นคนปกติล่ะคะไม่ได้แบบว่าขาดธาตุเหล็กอย่างเงี้ยแต่อยากจะเสริมธาตุเหล็กอะค่ะคราวนี้เขาควรจะเสริมยังไงควรจะเป็นแบบกินธาตุเหล็กเลยไหมหรือว่าแบบอาหารธรรมดาก็พออะค่ะจริงๆในส่วนของอาหารธรรมชาติเนี่ยที่มีธาตุเหล็กเนี่ยก็มีอยู่หลายกลุ่มนะครับก็แต่มากบ้างน้อยบ้างนะครับก็อย่างเช่นเนื้อแดงนะครับเนื้อสัตว์เนี่ยมีธาตุเหล็กเกือบหมดอยู่แล้วแต่ปริมาณก็มากบ้างน้อยบ้างแต่เนื้อแดงเนี่ยจะเยอะกว่านะครับถ้าเกิดในช่วงที่อย่างคุณผู้หญิงแบบมีประจำเดือนเนี่ยก็แนะนำให้ช่วงนั้นทานสเต็กเนื้อแดงนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้มีสารอาหารไปสร้างเม็ดเลือดนะครับแล้วก็กลุ่มพวกผักใบเขียวนะครับเช่นคะน้าตำลึงบรอกโคลีอะไรเงี้ยที่มันดูเขียวๆหนาๆครับพวกนี้ก็จะมีธาตุเหล็กอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็แนะนำให้ทานกลุ่มนี้นะครับไม่แนะนำให้ทานธาตุเหล็กวิตามินไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนที่หมอวินิจฉัยคนไข้ที่ขาดธาตุเหล็กเนี่ยเราก็จะไม่แนะนำให้ทานไปเรื่อยๆเหมือนกันเต็มที่ก็คือ3 เดือนเพราะว่าต้องหยุดถ้าไม่หยุดเนี่ยมันก็จะเป็นการที่เราจะไม่รู้เลยว่าในอนาคตเนี่ยตัวคนไข้ที่ทานอยู่เนี่ยมีภาวะซีดโลหิตจางจากขาดธาตุเหล็กหรือเปล่าพอเราไม่รู้ปัญหานี้มันก็ทำให้เราไม่สามารถไปค้นหาสาเหตุได้เคยเจอคนไข้อายุ50กว่านะเขาทานธาตุเหล็กมาตั้งแต่มีประจำเดือนเนาะทานทุกวันเลยคุณหมอให้ทานนะจนอายุ54เนี่ยแหละก็ยังทานอยู่ ทั้งที่หมดประจำเดือนแล้วก็ด้วยความที่ว่าเขาคงไม่รู้แหละว่าให้ทานเพราะอะไรนะครับทีนี้ก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีก็เขาทานเม็ดนึงทานมั่งไม่ทานบ้างนะแต่ส่วนใหญ่จะทานเรื่อยๆนะครับตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเลือดอยู่ประมาณไม่ได้ต่ำมากนะ32-33แต่โดยปกติถ้าหมดประจำเดือนเนี่ยต้อง36ขึ้นไปใช่ไหมฮะค่าความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงคุณหมอตรวจสุขภาพประจำปีเขาก็เลยส่งมาปรึกษานะครับก็เป็นภาวะซีดจริงๆแล้วก็เจาะค่าความเข้มข้นของเหล็กสะสมในเลือดแล้วเนี่ยก็ต่ำมากด้วยเหมือนกันก็สรุปว่าเป็นคนไข้ที่มีภาวะขาดธาตุเหล็กในวัยหมดประจำเดือนอันเนี้ยซีเรียสมากที่จะต้องไปหาสาเหตุหลักละซึ่งส่วนใหญ่เรากลัวมากที่สุดก็คือมะเร็งระบบทางเดินอาหารแล้วก็เจอจริงๆเจอมะเร็งลำไส้นะครับก็อันนี้ก็เลยเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ควรทานธาตุเหล็กไปเรื่อยๆเนาะควรทานแล้วหยุดถ้าหยุดแล้วมันซีดก็ต้องปรึกษาหมออีกนะครับว่าซีดจากอะไรซีดจากขาดธาตุเหล็กไหมถ้าขาดธาตุเหล็กจากไหนจากประจำเดือนหรือจากระบบอื่นก็ต้องไปหาสาเหตุกันต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรทานธาตุเหล็กยาวๆในกลุ่มวิตามินที่เราเห็นกันนะที่แบบวิตามินรวมที่มีธาตุเหล็กอยู่ครับโดสน้อยมากครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะไม่เท่ากับธาตุเหล็กที่อยู่ในเม็ดยาที่โดสจะเยอะกว่านะครับแปลว่าเคสเนี้ยค่ะอย่างเคสคุณป้านี่ก็คือว่าเขาเนี่ยหนึ่งก็คือทานธาตุเหล็กนานจนเกินไปถูกไหมคะจนมันบอกว่าไปบิดเบือนปิดบังภาวะที่เขาอาจจะซีดได้เร็วกว่านี้ถ้าเขาไม่กินเนี่ยซีดเร็วกว่านี้อาจจะตรวจเจอได้เร็วกว่าถูกไหมคะเพราะว่าเขาอาจจะกินนานจนกระทั่งแบบนึกว่าไม่ได้มีอะไรแล้วพอยิ่งแบบว่าหมดประจำเดือนแล้วเนี่ยก็ยังกินต่อเพราะนึกว่ามันปกติก็แปลว่าจริงๆแล้วกินน่ะกินได้แต่ว่าควรจะกินแล้วหยุดแล้วถ้ามันยังซีดต่อก็ควรจะไปเจอแพทย์เลยถูกไหมคะถูกต้องครับแล้วคราวนี้อยากถามอีกนึงค่ะอย่างที่อาจารย์บอกว่าอย่างเงี้ยคุณป้าเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเลือดทั่วไปคนเป็น36ใช่ไหมคะความเข้มข้นของเลือดอย่างคุณป้าเนี่ยเป็นแค่33แล้วถ้าสำหรับคนทั่วไปค่ะอาจารย์เท่าไหร่ถึงเรียกว่าจางแล้วควรไปพบแพทย์หรือคิดว่าจางแค่เนี้ยมันก็โอเคแล้วนะเพราะเพื่อนเราก็จางแหมฉันก็จางคุณยายฉันก็จางอย่างเงี้ยฉันก็น่าจะจางแบบปกติไหมอาจไม่ต้องทำอะไรหรือเปล่าอะคะจริงๆถ้าเกิดใครที่แบบตรวจสุขภาพประจำปีในทุกๆปีเนี่ยก็จะเห็นตัวความเข้มข้นของเลือดนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่บ่อยๆนะครับก็เคยถามคนไข้เหมือนกันที่แบบตรวจทุกปีเลยแล้วค่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยจาก36เนี่ยอยู่ที่แบบ20ปลาย27 28 29เขาเคยถามเขาเหมือนกันว่าทำไมไม่มาตรวจไม่มารักษาก็เพราะว่าเขาไม่มีอาการเขาไม่รู้สึกว่าตัวเลขแบบเนี้ยมันทำให้เขาใช้ชีวิตได้ยากนะเพราะว่าเขายังสามารถเดินเหินออกกำลังกายเข้าฟิตเนสนะครับหรือว่าใช้ชีวิตในการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยได้ปกตินะครับทีนี้ตัวเลขที่คัดพอยท์ที่แนะนำเข้าไปนะครับว่าอยากให้เราดูตัวเลขว่าอย่าต่ำกว่า 30% ดีกว่าเพราะว่าการที่เลือดจาง
มากๆนะครับคือต่ำกว่า 30% เนี่ยมันอาจจะมีผลทำให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนเนาะได้ไม่ดีนะครับพอการแลกเปลี่ยนออกซิเจนไม่ดีนะครับอวัยวะของเราใหญ่ๆสมองหัวใจปอดไตอะไรเงี้ยมันก็อยู่ในจุดที่เลือดออกซิเจนน้อยเพราะนั้นก็อาจจะทำให้เสื่อมได้เร็วขึ้นนะครับเพราะนั้นก็ถ้าพูดถึงความเสื่อมก็อยากให้อยู่เกิน 30% มากกว่านะครับและการที่เลือดต่ำกว่า 30% เนี่ยจะสังเกตว่าคนไข้เนี่ยหัวใจชีพจรเนี่ยจะเร็วนะครับเมื่อหัวใจเต้นเร็วนะครับเต้นหนักบีบตัวหนักอะไรเงี้ยครับมันเหมือนกับเอาหัวใจไปเทรนเนอร์ไปเทรนนิ่งอยู่ตลอดเวลาไปออกกำลังกายคาร์ดิโออยู่ตลอดเวลานะครับก็อาจทำให้หัวใจโตได้นะเพราะนั้นพอหัวใจโตเนี่ยเวลาหัวใจโตเนี่ยเขาไม่ได้โตแบบเอาเส้นเลือดแตกแขนงตามไปด้วยนะโตแต่ตัวนะโตแต่กล้ามเนื้ออย่างเดียวเพราะนั้นในอนาคตเนี่ยมันก็จะไม่ดีต่อหัวใจนะเวลาเส้นเลือดมันมีการอุดกั้นนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตีบตันอะไรต่างๆเนี่ยการแลกเปลี่ยนออกซิเจนสารอาหารไม่ดีก็มีโอกาสหัวใจขาดเลือดได้เพราะนั้นตัวเลขที่ 30% ขึ้นไปเนี่ยเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดให้ดีนะครับใช้ชีวิตสบายๆก็อยู่ 33-36 นะครับสำหรับผู้หญิงที่เป็นกลุ่มวัยเจริญพันธุ์ที่ยังมีประจำเดือนอยู่นะครับคราวนี้ค่ะมันมีผู้สูงอายุหลายคนคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคโลหิตจางก็เลยไปซื้อยาบำรุงเลือดมากินเองสุดท้ายเนี่ยพบว่าเป็นโรคมะเร็งอันนี้อาจารย์มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างอะคะบางทีก็คำแนะนำเนี่ยไม่ได้มาจากผู้สูงอายุเนาะคำแนะนำก็อาจจะมาจากข้างบ้าน ที่เขาซีดมาจากภาวะขาดธาตุเหล็กเพราะว่าประจำเดือนเขายังมีอยู่ถูกไหมแล้วก็เนี่ยลองไปทานอันนี้สิแล้วเลือดมันเข้มข้นขึ้นนะครับเพราะนั้นภาวะเรื่องโลหิตจางเนี่ยมันมีสาเหตุที่แตกต่างกันในผู้สูงอายุเนี่ยเขาไม่ได้มีประจำเดือนแล้วเพราะนั้นเขาก็จะไม่ได้ซีดจากการขาดธาตุเหล็กจากการมีประจำเดือนละเพราะนั้นการทานธาตุเหล็กทุกวันก็จะคล้ายๆเคสคุณป้านั้นนะครับที่แบบทานมาเรื่อยๆนะครับก็มันก็เลยทำให้จริงๆแล้วนะมันควรจะซีดมากกว่านี้แต่ด้วยความที่ว่าทานธาตุเหล็กอยู่เป็นประจำก็เลยแต่อาจจะทานโดสไม่ใช่โดสรักษานะครับก็เลยทำให้ยังซีดอยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยไปบังอาการปิดบังอาการปิดบังที่ทำให้ตัวคนไข้แล้วก็ตัวหมอเนี่ยเข้าไปถึงสาเหตุที่แท้จริงได้นะครับเพราะนั้นด้วยแนวคิดที่ว่ากินธาตุเหล็กแล้วเป็นมะเร็งบางทีอาจจะเป็นมะเร็งแล้วทำให้ซีดแล้วพอซีดปุ๊บก็เลยไปกินธาตุเหล็กแล้วเวลาเสียชีวิตนะก็คนรอบบ้านก็เลยบอกว่าพอกินธาตุเหล็กไงเลยเป็นมะเร็งอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะความหมายก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นผู้สูงอายุเราซีดอาจจะต้องควรไปเจอแพทย์ก่อนถูกไหมคะไม่ควรซื้อยากินเองเพราะว่าบางทีมันอาจจะทำให้บดบังอาการที่สำคัญและทำให้พลาดนะคะในการตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าถูกต้องครับแล้วก็มะเร็งหลายๆอย่างเนี่ยชอบไปเกี่ยวข้องกับไขกระดูกถูกไหมฮะเพราะนั้นพอทำให้ไขกระดูกมีปัญหาก็ทำให้ซีดลงนะครับพอซีดลงก็เหมือนเดิมเลยถ้าไปถามคุณหมอข้างบ้านนะครับ ก็จะได้รับวิตามินธาตุเหล็กมาทานนะครับก็สุดท้ายก็วนลูปกันนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดมีภาวะซีดในผู้สูงอายุถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องรีบหาสาเหตุแล้วเราทานเหล็กมากเกินไปบ้างเหรอคะเพราะว่าไปอ่านงานเปเปอร์มาเขาบอกว่ามันมีวัดกลุ่ม2กลุ่มอะค่ะกลุ่มนึงเนี่ยบริจาคเลือดเป็นประจำเลยอีกกลุ่มนึงนะไม่เคยบริจาคเลยเพราะว่าคนที่บริจาคเลือดเป็นประจำเนี่ยอายุยืนมากกว่าคนไม่บริจาคถึง7 ปีเลยทีเดียวก็แปลว่าถ้าเราเอาธาตุเหล็กออกไปบ้างเนี่ยค่ะก็จะทำให้อายุยืนมากกว่าหรือเปล่าหรือเท่ากับว่าถ้าเราไม่ได้ขาดธาตุเหล็กเนี่ยแล้วเราเสริมธาตุเหล็กเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราแย่ลงหรือเปล่าอะคะจริงๆไม่อยากจะค้านกับแนวคิดนี้นะ เพราะว่าอยากจะให้คนมาบริจาคเลือดนะครับแต่ก็ถ้าเกิดพูดถึงตอนบริจาคเลือดอะสุดท้ายก็เขาก็ให้ธาตุเหล็กไปทานไม่ดีนะครับ ถ้าในมุมในเรื่องของคนที่บริจาคเลือดแล้วมีอายุยืนกว่าเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าคนที่บริจาคเลือดเวลาไปบริจาคเลือดเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือจะต้องทานอาหารและพักผ่อนให้เพียงพอนะอย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีช่วงเวลาที่ต้องดูแลตัวเองระดับหนึ่งเพื่อที่จะสามารถเป็นผู้บริจาคแบบ
ทุก3เดือนได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งไหมที่การดูแลตัวเองเพราะว่าเขาต้องบอกว่าห้ามดื่มเหล้าห้ามสูบบุหรี่ห้ามไปทำอะไรเสี่ยงเจาะเลือดอะไรเงี้ยหรือว่าห้ามไปสักอะไรต่างๆในช่วงที่ก่อนบริจาคเลือด1ปีอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่การดูแลตัวเองมันก็ทำให้มีอายุขัยได้มากขึ้นนะครับกับอีกประเด็นหนึ่งนะครับการบริจาคเลือดเนี่ยเมื่อเม็ดเลือดของเรานะก็เอาออกไปจากร่างกายเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือร่างกายก็ต้องผลิตซ้ำนะพอผลิตซ้ำออกมาเนี่ยแน่นอนว่าเวลาผลิตซ้ำเนี่ยพอผลิตขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะมีภาวะที่เรียกว่ารีบาวนะก็คืออาจจะผลิตมาเยอะกว่าปกติมันเหมือนแบบอยู่ดีๆร่างกายเลือดหายไปเงี้ยร่างกายก็เลยผลิตออกมาได้ไวขึ้นในช่วงนั้นนะที่ร่างกายได้เซลล์ใหม่ๆออกมาก็อาจจะเป็นตัวที่ไปกระตุ้นนะให้ร่างกายมันดีขึ้นสำหรับธาตุเหล็กเป็นการตั้งคำถามที่ดีนะครับว่าทานธาตุเหล็กมากเกินไปแล้วมันส่งผลเสียไหมธาตุเหล็กเนี่ยจริงๆมันก็คือโลหะหนักชนิดหนึ่งนะครับมันมีประโยชน์เพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบของเม็ดเลือดในการจับออกซิเจนแล้วก็เอาไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกายแต่ถ้าเกิดปริมาณมากเกินไปนะครับพวกนี้มันไปฝังตัวสะสมอยู่ในอวัยวะสำคัญของร่างกายเช่นหัวใจไตตับปอดสมองอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้อวัยวะนั้นเสื่อมได้นะครับเราก็จะเจอในกลุ่มคนไข้ทาลัสซีเมียนะครับรู้จักทาลัสซีเมียไหมรู้จักค่ะอาจารย์ทาลัสซีเมียเนี่ยเมืองไทยเจอค่อนข้างเยอะนะครับเป็นกลุ่มโรคที่เม็ดเลือดแดงแตกง่ายนะเจอในกลุ่มคนไข้อีสานค่อนข้างเยอะที่แบบจะต้องมาเติมเลือดบ่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมนะครับกลุ่มโรคทาลัสซีเมียเนี่ยตัวของคนที่เป็นโรคเนี่ยจะมีความสามารถในการดูดซึมธาตุเหล็กจากอาหารเนี่ยได้มากกว่าคนที่ไม่ได้เป็นโรคเนี่ยในการศึกษาบอกว่าเจอได้มากสูงกว่าปกติ5 เท่าสมมติว่าเรากินไปดูดธาตุเหล็กได้100นึงคนที่เป็นทาลัสซีเมียดูดได้500อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเติมเลือดนะแค่แบบอยู่กินอะไรปกติเฉยๆเนี่ยก็เหล็กเกินได้นะครับทีนี้ค่าเหล็กสะสมหรือที่เรียกแลบที่ชื่อว่าเฟอริตินเนี่ยก็จะเป็นเอาไว้ดูตรวจในกลุ่มคนไข้ทาลัสซีเมียนะครับแล้วก็เอาไว้วินิจฉัยโรคภาวะขาดธาตุเหล็กด้วยแหละนะครับทีนี้ในคนที่เป็นทาลัสซีเมียเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะสูงแบบเป็นพันหรือหลายๆพันได้ค่าปกติก็ถ้าเกิดเราคุ้นกันก็อยู่ประมาณ200 แค่นั้นเองนะครับในคนไข้ทาลัสซีเมียเนี่ยหมอจะให้ค่าแลบเฟอริตินเนี่ยไม่เกิน 1,000 ถ้าเกิดเกิน 1,000 ต้องทานยาขับเหล็กนะครับเพราะว่าถ้าเหล็กมากเกินไปก็ส่งผลต่ออายุขัยของเขาจริงๆอย่างมีนัยสำคัญด้วยอันนี้ที่บอกว่าส่งผลนี่หมายถึงว่าส่งผลทั้งอวัยวะเองส่งผลทำให้หัวใจไม่ดีหรือส่งผลอะไรยังไงคะอาจารย์จากที่ธาตุเหล็กมันเกินอย่างที่บอกครับว่าตัวธาตุเหล็กที่เยอะเกินไปเนี่ยมันก็ไปสะสมตามอวัยวะต่างๆแล้วก็ทำให้อวัยวะนั้นเสื่อมเร็วนะครับเพราะอวัยวะเสื่อมโดยเฉพาะอวัยวะสำคัญปอดหัวใจตับอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้อวัยวะกลุ่มนั้นวายแล้วก็คนไข้ก็จะเสียชีวิตได้เวลาที่มีปัญหาแบบรุนแรงนะครับเช่นติดเชื้อรุนแรงพอติดเชื้อรุนแรงเนี่ยถ้าเกิดอวัยวะสำคัญของเรามีปัญหาตัวถังไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียชีวิตช่วงนั้นนะครับหรือแม้แต่กลุ่มคนก็เคยเจอนะครับว่าเป็นทาลัสซีเมียแล้วตั้งครรภ์ท้องแรกก็ไม่เป็นไรเจอท้อง2เข้าไปเสียชีวิตเลยนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าการตอนที่คลอดเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะนะเพราะฮอร์โมนอะไรต่างๆภาวะอะไรต่างๆในช่วงคลอดเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวคุณแม่เนี่ยมีภาวะสเตรสหรือภาวะที่แบบเกิดความผิดปกติรุนแรงและอวัยวะหลักๆของตัวคนไข้เองเนี่ยไม่พร้อมที่จะรับตรงนั้นก็ทำให้เสียชีวิตแบบฉับพลันได้เหมือนกันก็แปลว่าถ้าขาดธาตุเหล็กเติมเหล็กโอเคแต่ว่าถ้าธาตุเหล็กโอเคอยู่แล้วเติมไปก็อาจจะมีผลเสียมากกว่าผลดีด้วยซ้ำถูกไหมคะถูกต้องครับเพราะนั้นก็มากน้อยไปก็ไม่ดีมากไปก็ไม่ดีที่เราพูดเกี่ยวกับโรคทาลัสซีเมียเมื่อกี้ก็พบว่าคนไทยเกือบ24 ล้านคนเลยค่ะเป็นพาหะทาลัสซีเมียเท่ากับว่า1 ใน 3ของประเทศนะคะอาจารย์มีโรคนี้แฝงอยู่ก็เลยอยากให้อาจารย์อธิบายว่าไอ้โรคทาลัสซีเมียเนี่ยค่ะแตกต่างจากโรคโลหิตจางอย่างอื่นยังไงแล้วก็คำว่าคนที่เป็นโรคทาลัสซีเมียกับเป็นพาหะทาลัสซีเมียค่ะมันต่างกันยังไงอะคะ
ครับสำหรับโรคทาลัสซีเมียนะครับก็แบ่งออกเป็นง่ายๆแล้วกันนะครับก็คือกลุ่มคนที่เป็นโรคเลยกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นพาหะนะครับกลุ่มที่เป็นโรคเนี่ยก็ด้วยความที่ว่าโรคทาลัสซีเมียเนี่ยมันเป็นความผิดปกติของทางพันธุกรรมอยู่แล้วเป็นการสืบต่อออกมาจากคุณพ่อคุณแม่นะครับปกติแล้วเนี่ยตัวโครโมโซมของเราเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2ข้างนะคู่มันเป็นเลขคู่เขาเรียกเป็นคู่นะครับครึ่งหนึ่งมาจากพ่อครึ่งหนึ่งมาจากแม่แล้วก็ถ้าเกิดตัวคนไข้เองเนี่ยได้รับครึ่งผิดปกติจากพ่อแล้วก็ครึ่งผิดปกติจากแม่มาประกบกันเนี่ยก็จะเป็นโรคทาลัสซีเมียนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคทาลัสซีเมียเนี่ยก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มเหมือนกันง่ายๆนะครับกลุ่มแบบรุนแรงกับกลุ่มไม่รุนแรงนะครับกลุ่มรุนแรงเนี่ยก็จะเราก็จะเจอได้บ่อยนะครับก็คือคนที่แบบต้องเติมเลือดอยู่เป็นประจำเติมเลือดทุกเดือนนะครับหน้าตารูปร่างของคนที่เป็นทาลัสซีเมียที่ต้องเติมเลือดเป็นประจำเนี่ยก็จะมีคาแรคเตอร์ที่แบบมองแล้วเห็นแล้วก็รู้เลยว่าคนนี้เป็นทาลัสซีเมียกับกลุ่มที่ไม่ได้รุนแรงเนี่ยหน้าตาเขาอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับพออายุมากขึ้นนะครับก็กลุ่มนี้ก็ไม่ต้องเติมเลือดเป็นประจำสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ตามปกติสำหรับตัวโรคทาลัสซีเมียเนี่ยที่ทำให้ซีดก็เพราะว่าลักษณะของเม็ดเลือดเนี่ยมีความผิดปกติเปราะง่ายแตกง่ายนะครับเพราะนั้นพอเผชิญในสภาวะของร่างกายที่เม็ดเลือดแดงเนี่ยไม่สามารถที่จะทนทานอยู่ได้เช่นช่วงเจ็บป่วยนะครับอะไรเงี้ยครับเม็ดเลือดแดงก็จะแตกง่ายเพราะนั้นคนที่เป็นทาลัสซีเมียที่เป็นโรคนะครับก็เวลาเจ็บป่วยเนี่ยหลายๆเคสเนี่ยก็จะต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะซีดอาจจะต้องเติมเลือดนะครับหรือในกลุ่มที่เป็นโรคทาลัสซีเมียนะครับแล้วก็ไม่ได้รุนแรงมากนะครับบางทีเวลาเจ็บป่วยก็อาจจะยังไม่เติมเลือดเท่าไหร่แต่พออายุมากขึ้นนะครับอายุมากขึ้นแบบเลข40อะไรเงี้ยการสร้างคือเม็ดเลือดแดงแตกของทาลัสซีเมียเนี่ยถ้าเกิดตอนวัยรุ่นหรือตอนแบบวัยมหาลัยเนี่ยการสร้างทดแทนเนี่ยมันสร้างคืนได้ไวแต่พออายุแบบเข้าเลข3เลข4เนี่ยทุกคนจะพูดเหมือนกันเลยว่านอนดึกไม่ได้ป่วยนานไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยจะเพลียมากแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยต้องมาอาจจะต้องมาเติมเลือดตอนอายุเยอะๆแล้วอะไรเงี้ยครับเหตุผลเพราะว่าการสร้างชดเชยกลับคืนมาเนี่ยมันช้าลงได้น้อยลงอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของโรคทาลัสซีเมียนะครับก็จะมีกระบวนการรักษาดูแลเฉพาะของเขาทีนี้ในกลุ่มที่เจอได้เยอะนะครับเจอได้บ่อยก็คือกลุ่มพาหะทาลัสซีเมียนะครับพาหะทาลัสซีเมียเนี่ยเกิดจากเราได้รับยีนความผิดปกติของคุณพ่อหรือคุณแม่มาแค่คนเดียวคือขาเดียวอีกขาหนึ่งเนี่ยปกติดีก็เลยเป็นแค่พาหะเฉยๆนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยพาหะทาลัสซีเมียเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นโรคเพราะนั้นพอไม่เป็นโรคเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นโรคไงก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็จะไม่ซีดนะครับแล้วก็จะไม่ได้มีอาการอะไรผิดปกตินะก็จะใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนคนที่ไม่ได้เป็นพาหะทาลัสซีเมียนะครับหมอก็เป็นพาหะทาลัสซีเมียบางทีเนี่ยตัวคนไข้หลายๆคนเนี่ยเวลาถามว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างเขาก็จะพูดเลยว่าเป็นพาหะทาลัสซีเมียแต่จริงๆมันไม่ใช่โรคบอกว่ามันพาหะไม่ได้เป็นโรคนะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นพาหะกันครึ่งประเทศ หมอก็เป็นเขาก็หัวเราะนะครับเพราะนั้นคนที่เป็นพาหะทาลัสซีเมียเนี่ยก็ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับแล้วก็ความกังวลเนี่ยจะมีตอนวางแผนมีลูกมีครอบครัวอันนี้ต้องมานั่งคุยกันละถ้าเกิดตัวเองเป็นพาหะก็ต้องเอาอีกคนหนึ่งนะครับสามีหรือภรรยาเนี่ยมาตรวจว่าเป็นพาหะอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเกิดสมมุติว่าตรวจยีนแล้วไม่มีพาหะเลยโอเคก็มีลูกได้แบบสบายใจเต็มที่ลูกก็เป็นพาหะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเจาะเลือดตรวจแล้วมีความเป็นพาหะอะไรเงี้ยครับก็ต้องไปดูว่าเป็นพาหะชนิดไหนนะครับเพราะว่าโรคทาลัสซีเมียก็มีหลายกลุ่มเหมือนกันนะครับก็มีกลุ่มอัลฟากลุ่มเบต้านะครับถ้าเกิดเราเป็นพาหะเฉพาะแค่อัลฟาอย่างเดียวอีกคนนึงเป็นแค่เบต้าอะไรเงี้ยโอเคอาจจะไม่ได้เป็นโรคหรือถ้าเป็นพาหะทั้ง2กลุ่มก็ต้องมาว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าโรคบางอย่างมันก็อาจจะทำให้ตัวถ้าเกิดมีลูกเนี่ยอาจจะทำให้ลูกเป็นโรคทาลัสซีเมียบางทีก็สงสารเขานะเพราะนั้นช่วงหลังๆเนี่ยคนที่
เป็นพาหะทาลัสซีเมียทั้งสองคนนะครับมันก็มีวิธีนะการมีลูกแบบให้ข้ามรหัสพันธุกรรมคัดกรองได้ก็ทำ IVF ก็สามารถที่คัดกรองได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็เทคโนโลยีทางการแพทย์นะก็สามารถข้ามผ่านปัญหาเจเนติกไปได้ใช่ค่ะก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นพาหะทาลัสซีเมียก็คืออาจจะไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมคะอาจารย์ถูกต้องครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยบางคนกังวลมากเลยว่าเขาเพลียมาจากโรคพาหะทาลัสซีเมียหรือเปล่าจริงๆถ้าถามดีๆช่วงนั้นไม่ได้นอนหรือกินข้าวไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นกลุ่มโรคนั้นก็ได้ที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ารู้เลยอะค่ะว่าเราเนี่ยเป็นทาลัสซีเมียแล้วอาจจะมีแบบว่าคาแรคเตอร์หรือหน้าตาที่ชัดเจนมากๆอันนี้มันมีอะไรบ้างคะอาจารย์สำหรับกลุ่มโรคที่เป็นทาลัสซีเมียใช่ไหมครับก็สำหรับคนที่เป็นทาลัสซีเมียเนี่ยต้องเติมเลือดบ่อยนะครับแล้วก็มีการที่เม็ดเลือดแดงแตกตลอดเวลาอยู่เฉยๆก็แตกนะครับก็กลุ่มนี้ถือว่าเป็นความรุนแรงของโรคเพราะนั้นพอร่างกายเนี่ยต้องการสร้างเม็ดเลือดแดงปกติเม็ดเลือดแดงเนี่ยสร้างที่ไขกระดูกส่วนใหญ่ก็จะสร้างที่ไขกระดูกใหญ่ๆของเราตรงสะโพกต้นขาต้นแขนอะไรเงี้ยครับตรงอื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีหน้าที่ในการสร้างเท่าไหร่แต่พอกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมียเนี่ยจำเป็นที่ต้องได้มีเม็ดเลือดที่ค่อนข้างสูงเนี่ยสูงกว่าที่เขาเป็นอยู่เนี่ยร่างกายก็ต้องพยายามเอาตัวรอดเขาก็จะไปเอากระดูกอื่นๆในการสร้างเม็ดเลือดทีนี้พอไปใช้กระดูกอื่นๆเนี่ยมันก็ทำให้มีความหนาขึ้นนะบางคนก็กระดูกซี่โครงเนี่ยหนาขึ้นนะเวลาเอ็กซเรย์เนี่ยในคนไข้ทาลัสซีเมียที่เป็นกลุ่มโรคเรื้อรุนแรงเนี่ยก็จะกระดูกเนี่ยแทบจะไม่เห็นปอดเลยจะหนามากรวมทั้งกะโหลกใบหน้าของเราเพราะนั้นมันเลยทำให้หน้าตาของคนที่เป็นทาลัสซีเมียดูเต็มดูหนาไปหมดนะครับดูคล้ายๆกันไปหมดนะครับทั้งที่ตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะดูต่างกันแต่พออายุไป20หรือ30อะไรเงี้ยครับก็จะดูหน้าตาคล้ายๆกันตัวเล็กๆเหมือนกันอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมียแบบรุนแรงแล้วก็ร่างกายปรับเปลี่ยนไปแล้วก็อย่างที่บอกว่ามองเห็นปุ๊บทุกคนก็จะรู้เลยว่าคนนี้เป็นทาลัสซีเมียก็แปลว่าหน้าตาอาจจะออกป้านๆหน่อยไหมคะอาจารย์เหลี่ยมๆนิดนึงกระดูกปนๆนิดนึงใช่แล้วก็ท้องป่องๆเพราะว่าม้ามโตด้วยความที่ว่าโรคทาลัสซีเมียเนี่ยเม็ดเลือดแดงแตกเพราะนั้นไอ้เม็ดเลือดแดงแตกเศษพวกเศษที่มันแตกเนี่ยตัวอวัยวะที่จับกินก็คือม้ามนะเพราะนั้นพอมันแตกเยอะม้ามก็ต้องจับกินเยอะก็โตนะครับก็พอม้ามโตก็เหมือนมีพุงหนาๆอะไรเงี้ยครับก็ทำให้คนที่เป็นโรคทาลัสซีเมียรุนแรงเนี่ยก็จะมีคาแรคเตอร์ประมาณนี้แล้วจริงๆแล้วค่ะอาจารย์มันก็มีสาเหตุว่าทำไมเมืองไทยอะค่ะโดยเฉพาะที่อีสานเนี่ยถึงมีคนเป็นพาหะทาลัสซีเมียเยอะนะคะเอมี่ก็ไปค้นเจอว่าสมัยก่อนนะคะแบบในโดยเฉพาะทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราอะค่ะเป็นแบบว่าเป็นป่าเนอะสมัยก่อนใช่ไหมคะมันก็จะมียุงเยอะมากโดยเฉพาะพวกโรคมาลาเรียคราวนี้ข้อดีของคนที่เป็นพาหะทาลัสซีเมียคือว่าเม็ดเลือดแดงค่ะเขาก็อาจจะบูดเบี้ยวบ้างอาจจะไม่ได้หนักเท่ากับคนเป็นโรคเนาะนะคะคราวนี้วันดีคืนดีโดนยุงกัดเข้าไปค่ะแล้วก็มีเชื้อมาลาเรียเข้าไปติดเนี่ยปรากฏว่าไอ้คนที่เป็นพาหะเนี่ยค่ะทำให้เม็ดเลือดแดงมันไม่ค่อยแข็งแรงมากพอตัวมาลาเรียเชื้อเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าเม็ดเลือดแดงแตกมาลาเรียก็เลยตายไปด้วยก็เลยทำให้คนกลุ่มนี้ค่ะรอดจากการเป็นมาลาเรียก็เลยสามารถสืบเผ่าพันธุ์มาถึงปัจจุบันได้ก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราเป็นพาหะของทาลัสซีเมียก็อาจจะไม่ใช่ว่าไม่ดีไปสักหมดนะคะอาจารย์ถูกต้องครับก็อุปมาเหมือนยีราฟเนาะแต่ก่อนยีราฟมันก็มีพันคอสั้นเหมือนกันทีนี้พอแอฟริกาต้นไม้มันเตี้ยต้นไม้เตี้ยหายหมดเป็นต้นไม้สูงๆก็เพราะนั้นยีราฟคอยาวๆที่สามารถหาอาหารต้นไม้สูงๆได้ก็จะรอดคนก็เหมือนกันครับถ้าเกิดมีลักษณะทางพันธุกรรมบางกลุ่มก็จะรอดนะจริงๆแล้วเนี่ยตัวทาลัสซีเมียเนี่ยไม่ใช่เจอเฉพาะในเอเชียอย่างเดียวที่ทางฝั่งแอฟริกาเนาะก็เจอค่อนข้างเยอะแล้วก็ทางฝั่งแอฟริกาก็เจอพวกมาลาเรียเยอะเหมือนกันแล้วก็เป็นที่มาของข้อมูลสรุปอันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับว่าคนที่เป็นทาลัสซีเมียก็อยู่ยงคงกระพันสืบเผ่าพันธุ์กันมาได้นะครับไม่ตายจากมาลาเรียไข้ป่า อะไรเงี้ยครับก็เพราะว่ามีอันนี้ก็เหมือนแลกกันเนาะค่ะคือเรียกวิวัฒนาการของคนใช่วิวัฒนาการ
และนี่คือ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ